คลองแล้วถึงคลองโอตารุแล้วถึงบัสสเตชันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปป้ายเบอร์14ไปอาไซกาวะรอบทุ่มหนึ่งนั่งรถบัสไปฟูรานโนใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงตอนนี้เราอยู่ไหนกันเราอยู่โอโตรุวันนี้เรามารีวิวการใช้พาร์ทตัวใหม่ฮอกไกโดแบทพาร์ทก็นั่งมาฟรีจากซัปโปโรมาที่โอโตรุทั้งไปและกลับจริงเราสปอยไปในคลิปคุยแล้วมีพาร์ทมา2ตัวไอตัวแรกอินเตอร์บัสเป็นเมืองใกล้ๆกับซัปโปโรไปอาไซคาวะซัปโปโรไปโอโตรุซัปโปโรไปฟูโรโนราคาพาสอยู่ที่3 วัน 6,000 เยน5 วัน 9,000 เยนวันนี้มาเดินเล่นโอโตรุแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปอาไซคาวะเรามาโดยใช้บัสตัวนี้ใช่นั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งจริงๆมันก็มาพอกับไอ้รถไฟใช่แล้วก็ขึ้นจากสถานีซัปโปโรด้วยฮะซัปโปโรขึ้นจากสถานีรถไฟซัปโปโรมีทั้งรถบัสรถไฟอยู่ในที่เดียวกันตอนนี้กี่องศาขอก่อน-2หิมะเยอะด้วยไปเราไปดูกันดีกว่ามันจะเป็นรถหรูอันนี้เราขึ้นฟรีส่วนขาเก่าเรามาขึ้นตรงนี้อยู่หน้าสถานีโอโตรุเลยเบอร์ 1กลับเป็นซัปโปโรได้เมื่อกี้เอาไปเลยมาเมื่อกี้อันนี้ออกเป็นแผนที่เป็นภาษาไทยด้วยแล้วเดี๋ยวเราเดินเล่นจริงๆมานั่งรถก็ได้นะแต่เราเดินก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้ไกลมากใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณตรงคลองตรงนั้นเคยเดินประมาณ10 นาทีอ่ะเส้นเดียวอันนี้เลยถึงคลองแล้วถึงคลองโอตารุแล้วหนาจุงเดินแป๊บเดียวเอง7 นาทีมีร้านมีตู้น้ำอะไรให้กดนิดหน่อยอะไรเงี้ยที่มันก็นั่งบัสก็ได้นะแต่จริงๆตรงนี้เราเดินยาวถึงโมที่ว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งพวกร้านขายของจริงๆฝั่งพวกนี้ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นพวกร้านขายของเป็นกิฟต์ช็อปเหมือนกันถ้าช่วงเทศกาลหิมะก็จะมีเนี่ยแต่โคมไฟเส้นนี้มีโคมไฟจะบอกไว้ก่อนตัวนี้แบตริบหรี่มากด้วยความที่อากาศมันเย็นจัดบอกไว้ก่อนนะใครที่จะใช้โกโปรถ่ายเตรียมแบตมาเยอะๆนะครับแบตมันถล่มมากนี่อะไรเนี่ยฮะก็ลองของกินไงอันนี้เป็นชาแบบร้อนอันนี้เป็นซุปข้าวโพดแบบร้อนข้างในมีเนื้อข้าวโพดด้วยนะอร่อยใช่ไหมดีบอกแล้วข้างในมีเนื้อด้วยนะเนื้อไอ้บิ๊กเหรอเนื้อไอ้บิ๊กไม่ใช่เป็นไงชอบไหมชอบค่ะหนาวจุ้งน้ำในคลองว้าวบักกะเชีว้าวไหนเบียดบอกข้อควรระวังการเดินแถวนี้เนี่ยลื่นครับมันลื่นถึงลื่นมากฉะนั้นเวลาเดินต้องสังเกตพื้นหิมะให้ดีๆพื้นบางพื้นมันเป็นน้ำแข็งฉะนั้นมันจะแบบลื่นแบบหกล้มได้แบบตรงเนี้ยมันจะแทรดนั่นเองเนี่ยอย่างเงี้ยพื้นอย่างเงี้ยมันจะแทรดนี่เล่นสเก็ตได้ระวังนะเล่นสเก็ตครึบกำลังพยายามเดินอยู่มากินร้านอาหารในโอตารุกันนะครับเวลาสั่งผ่านแท็บเล็ตเมนูให้เลือกเยอะแยะเลยก็เมื่อกี้เราสั่งมาแล้วสั่งค่อนข้างเยอะเนี่ยมื้อนี้น่าจะโดนประมาณ10,000 กว่าเยนมีปูมีซุปมีเนื้อแล้วก็มีเซตที่เป็นอะไรนะรวม3 อย่างมีปูหอยเชลล์แล้วก็อูนิรอให้มันถึงมันซึมเข้าไปในเนื้อเรากินลูกที่ใหญ่มาแล้วได้เวลากินเลยนั่นนั่นจริงโคตรฟินเดี๋ยวเดินเล่นนี่กันต่อสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมูฟไปที่รถบัสเหมือนเดิมต
ตอนนี้เราก็เที่ยวที่โอโตรุเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปซัปโปโรเพื่อจะไปอาไซคาวะต่อวันพรุ่งนี้เราจะเที่ยวอาไซคาวะทั้งวันแล้วก็วันถัดไปเราก็จะไปฟูโรโนได้เวลา move on ไปในบ้านก็จะมีวันที่บอกใช้วันไหนอะไรยังไงชื่อคนใช้เวลาใช้อะโชว์ให้คนขับก่อนตอนขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปนั่งไม่ต้องจองที่นั่งตอนลงก็โชว์ให้คนขับอีกรอบนึง ถ้าเราไม่ได้ซื้อบัตรเนี้ย เราต้องเหมือนให้เขากดตู้แล้วมันจะมีบัตรมาให้ว่าเราขึ้นจากที่ไหน พอเราลงเราต้องยื่นบัตรนั้นให้เขาเพื่อที่จะจ่ายตังค์แต่ว่าบัตรเนี้ยเราซื้อมาที่เป็นแบบเหมามาแล้วกี่วันอย่างเงี้ยเราแค่ตอนขึ้นเราก็แค่ว่าโชว์บัตรแล้วว่าเรามีใบนี้นะอะไรเงี้ยพอจะลงก็แค่โชว์อีกทีว่าเอ้ยเราใช้ใบนี้ขึ้นมานะอะไรเงี้ยแค่นั้นเองขึ้นรถบัสเรียบร้อยครับรอเดินทางไปสถานีซัปโปโรเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้อุ่นค่ะเมื่อกี้หนาวจมูกชาไปหมดเลยก็น่าอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะงั้นก็พักที่ซัปโปโรก่อนชั่วโมงนึงเนาะ ใช่แล้วเราค่อยไปเจอกันที่อาซาฮิคาวะค่ะไปค่ะแล้วเราก็มาถึงบัสเทอร์มินอลที่ซัปโปโรสเตชันนะครับมันอยู่ตรงบิ๊กคาเมล่ากับตึก JR Tower ตอนนี้หนาวไปหาอะไรกินกันก่อนทั้งชั่วโมงนึงแล้วก็เดี๋ยวนั่งบัสไปอาซาฮิคาวะกันนะไปถึงบัสสเตชันอีกรอบนึงแล้วหลังจากกินอะไรเสร็จก็เดี๋ยวเราไปป้ายเบอร์ 14ไปอาซาฮิคาวะรอบทุ่มหนึ่งตอนนี้6:45เบอร์ 17อะไรประมาณนี้ครับที่ไปถามคอนเฟิร์มเขาว่าใช่อาซาฮิคาวะบอกว่าใช่อาซาฮิคาวะถึงอาซาฮิคาวะแล้วใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งที่มาตกหนักมากพี่น้องหนาวใจจะขาดอันนี้ว่า3 ทุ่มครึ่งแล้วกันก็มาถึงอาซาฮิคาวะใช้เวลาเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่งก็รับกระเป๋าเรียบร้อยสามารถโหลดกระเป๋าใหญ่ได้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าที่พักแล้วพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวในตัวเมืองอาซาฮิคาวะกันแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้หนาวทะลุถึงมือเลยอะจริงปะเนี่ยฟินไหมหิมะอย่างงี้ฟินไหมที่หนาวกับไปข้ามค่ะเย้เช้าวันที่2แล้วสำหรับอาซาฮิคาวะนะครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงรอเวลารถบัสที่จะไปสวนสัตว์อาซาฮิคาวะรอรถบัสที่จะไปสวนสัตว์อาซาฮิคาวะกันนะครับซื้อบัตรจากตรงสถานีนะครับทัวริสต์อาซาฮิคาวะเป็นบัตรค่าเข้า2 วันราคา820 เยนจริงๆค่าเข้าวันเดียวก็820 เยนก็เท่ากันถ้าซื้อตรงนู้นเขาให้แบบเป็น2 วันด้วยเด็กเพียบปกตินะเขาเพียบสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ราเมงวิลเลจหลังจากกลับมาจากสวนสัตว์นี่ที่เข้ามาจริงๆนี่เป็นเพราะป้ายคุณสัญญาคุณากรนะครับ โดนล่อซื้อเอาอย่างง่ายดายมีเมนูไทยหน้าร้านด้วย อร่อยจริงๆครับผม คอนเฟิร์มโดยบากาเช่ชาแนลที่บอกเมนูมีภาษาไทยด้วย ราเมงน้ำมันบริสุทธิ์ราเมงน้ำมันบริสุทธิ์ถั่วงอก แต่เมื่อกี้กินราเมงหอยเชลล์ฟิน ภาษาไทยคือโอเคอยู่นะ ไปเดินเล่นต่อดีกว่า เดินเล่นต่อดีกว่า ไป พุดดิ้งยักษ์324 เยน ไม่แน่ใจเหรอเป็นพุดดิ้ง ไม่รู้แต่เขาให้ อาจ ช้อ จะ น เป็น เลย ชานมก็ได้นะ แต่เขาให้ช้อนมา ข้างหน้าเป็นไข่มุกไงอันนี้คุณบิ๊กแนะนำมา เป็นอะไรนะสปาร์กิ้งน้ำโซดาสปาร์กิ้ง กินดี อันไหนก่อนอันนี้ก่อน ดม อ่ะ ดม กินไข่ ตักแบบเน้น เอาแล้ว เละเทะ เอาแล้วมึง เอาแล้วมึงเละเทะ อาแล้วมึง ผมอร่อยมาก เอาแล้วมึง มันเหมือนคัสตาร์ดมากเลยอะเหมือนเวลาเรากินโรตีแล้วเขาไปใส่โรตีอะลักษณะคล้ายๆกันนะอะไรอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นโปรดักต์ของฮอกไกโด ชื่ออื่นไม่แน่ใจจะมีวะ ใช่แต่บอกเลยว่ามันเป็นไซส์ที่โคตรฟิน ปัญหาคือนางอ่ะเป็นพุดดิ้งอดิกคือเห็นไม่ได้ต้องกินสะใจนางแล้วแหละสาแก่ใจนางแล้วมีคนแนะนำบิ๊กมาบิ๊กเลยแนะนำมา เพราะว่าไอเนี้ยชอบท้องอืดแล้วเมื่อคืนกินสปาร์กิ้งเข้าไปแล้วรสชาติมันจะแบบเปื่อนโซดามีกลิ่นน้ำเลมอนหน่อยๆอย่างวะก็เลยแนะนำตัวนี้มาวันนี้ลองเกณฑ์ดูอร่อยดีว่ะแล้วก็ไม่ถึง5 นาทีเลยอร่อยลองดูนะคะวันนี้ ก็วันนี้เราเดินทางไปฟูรานโนโดยใช้บัตรพาสที่เราซื้อไว้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านราเมงในสถานีฮะมีอินเสิร์ตนี้แหละอินเสิร์ตอย่างนี้แหละบัตรเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถบัสแล้วก็รถไฟที่อาซาฮิวะแล้วก็มีร้านราเมงร้านหนึ่งมีทั้งข้าวทั้งราเมง10:30เราก็อาจจะต้องไปต่อคิวแล้วเราไปกินข้าวก่อนดีกว่านะถามว่าอันนี้สั่งเมนูไหนคนสั่งยังจำไม่ได้เลยอยากจะรีวิวนะแต่มาก็กดเบอร์ 11แล้วกันในตู้เนี้ยเห็นมันน่าจะเผ็ดใช้กะหรี่ไงเปรี้ยวตอนนี้เรามารอที่จุดรอรถบัสอะประมาณ15 นาทีครับนั่งรถบัสไปฟูรานโนใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงวันสุดท้ายของการใช้พาสตัวนี้แล้วถึงฟูรานโนแล้ว ไปกินแกงกะหรี่ไปกินแกงกะหรี่ไปกินแกงกะหรี่ ทำไมบิ๊กทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเลยจ้ะแม่จ๋า ทำไมพามาร้านที่ปิดเห็นป้ายประกาศเอาไว้อะไร ทำไมไม่มาดูก่อนเลย ไม่มาดูก่อนเลยมาหาร้านอื่นกินกันข้างหน้าไหมดูก็เมื่อกี้จะไปกินร้านแกงกะหรี่อีกร้านหนึ่งแต่ว่าปิด ปิดปีใหม่มั้งแล้วก็เดินเลยมาอีกนิดนึงเป็นร้านเหมือนโอโคโนมิยากิมีข้าวแกงกะหรี่ด้วย แต่เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามันมีทิปแอดไวเซอร์แนะนำมาด้วยนะ ว่า บอกว่าเวลาแนะนำอะไรอย่างเงี้ย คุณเห็นเนื้อเขาไหมคุณเห็นเนื้อของเขาไหม กลิ่นดีมากหอมมาก ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราใช้พาสกันก็จะนั่งบัสคันเดิมไปที่โรงแรมฟูรานโนในเดนเกลเทเลสแล้วก็เที่ยวกันประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงถ้าไม่ได้มีอะไรก็คงกลับมาแล้วก็ขึ้นบัสครั้งสุดท้ายกลับที่ซัปโปโรก็เป็นการใช้พาสครบ3 วันในมูลค่า 6,000 เยน
ถ้าเราเดินทางเองเราต้องจ่ายเกือบ 8,000 เยนก็คือเซฟได้ประมาณ 2,000 กว่าเยนสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้ JR พาสตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนอยู่นะก็ลองศึกษาดูแล้วกันใช้งานง่ายแค่โชว์พาสแล้วมันมีแบบที่ไปทั่วรอบฮอกไกโดด้วยราคาแพงขึ้นมาอีกประมาณ 5,000 เยนแล้วก็สามารถจองบัสที่นั่งได้ด้วยต้องไปพวกโอเบฮิโร่หรือจำชื่อไม่ได้เลยแต่น้ำแข็งอะ ไปมอนเบสึได้ไปอาวาชิริได้ไปตาบะคังได้โอเคเดี๋ยวรอเมนูมาก่อนดีกว่าแล้วใหญ่มากคุณนี่ยังใหญ่ยังหนายังหนาอันนี้จะสั่งมันต้องเหมือนรอ30 นาทีมาแล้วเรียบร้อยทั้งหมดประมาณ 3,000 เยนต้องรีบเดินไปสถานีรถบัสเดี๋ยวจะไม่ทันไป The Terrace Nightingale นะครับผมคือรู้สึกว่ามันถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันก่อนสรุปลงผิดที่นะครับไม่ผิดแวะมาเที่ยวแวะมาเที่ยวผิดแวะมาเที่ยวไงแวะมาเที่ยวนี่ก่อนไงเหรอมาดูเขาเล่นสกียังไงอันนี้ฟรีตัวบัตรใช่ไหมฟรีชัตเติลบัสครับตอนนี้เราอยู่นี่เราต้องขึ้นรอบนี้แล้วก็ไปที่นี่1 สถานีทวนนี่ใช้เวลาประมาณ10 นาทีชัตเติลบัสมาแล้วโชคดีนะมีชัตเตอร์บัสฟรีถึงนิวฟูโรโนนะเราต้องไปทางไหนต่ออ่ะข้างในน่าจะข้างในนี่เขาเดินตามพี่ชัดมาเต็มเนี่ยจริงไหมเนี่ยเราอยู่ไม่ทันมืดใช่ไหมสักพักก็คงแบบเริ่มมืดเริ่มเปิดไฟแล้วแหละใหญ่เหมือนกันนะนี่เนี่ยใช่อย่าโดนเล่นบัตเตอร์ไฟทำคอนเทนต์ก็ไม่บอกหลงแม่เดินมาเล่นลานสกีเลยของเด็กเราไปเลี้ยวซ้ายแล้วเด็กก็ไม่รู้สามารถวนได้1 รอบด้วยใช่วนได้1 รอบวน1 รอบเสร็จพวกเราจะเข้าโรงแรมไม่ได้ไปนอนนะนี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่ก็เอาจริงๆใช้เวลาเดินแค่20 นาทีก็ครบรอบแล้วไม่ได้เยอะมากแต่ถามว่าสวยนะเหมาะกับการถ่ายรูปลง Instagram มากเดี๋ยวเรารอขึ้นรถตอน4 โมงเท่าไหร่นะ4 โมง 40ไปที่ฟูโรโนแล้วก็เดี๋ยวนั่งบัสตอน6 โมงเย็นกับซัปโปโรโอเคไปสวยจังเลยก็เดี๋ยวเรารอขึ้นมาครั้งสุดท้ายซัปโปโรแล้วป้ายที่2สถานีฟูโรโนกับซัปโปโรได้เวลากลับแล้วนั่งรถประมาณ3 ชั่วโมงถึงซัปโปโรแต่ตอนเนี้ยเกือบ6 โมงแล้วแต่อากาศมัน2 ทุ่มกรุงเทพขึ้นรถมาเรียบร้อยเอาของรถได้แล้วก็เป้ขึ้นมาวางไว้ข้างบนได้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ซัปโปโรอีกทีนึงน่าจะเป็นที่สุดท้ายของคลิปนี้แหละโอเคเจอกันครับแล้วเราจะพาเดย์วันสุดท้ายครบแล้ว3 วันมูลค่า 6,000 เยนก็นี่คือทริปของพวกเราแล้วไงติดตามชมพวกเรากันต่อช่อง Back X Channel แล้ววันนี้ไปแล้วตอนนั้นเคยเดินประมาณ10 นาทีอ่ะก็เดินเรื่อยๆชิวๆนี่บวกเวลาลื่นล้มยังถ้าลื่นล้มก็บวกอีก5 นาทีถ้าเจ็บหนักมากบวกประมาณครึ่งวันต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยโอเค